ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวสินค้าซึ่งเป็นสวิตช์ไร้สายแบบไม่ต้องใส่แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือตัวโมดูลตัวรับนะครับอันนี้คือสวิตช์ไร้สายที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวลองเปิดข้างในให้ดูข้างในก็จะมีแผงวงจรแต่ว่าไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับเราจะต้องทำการจับคู่ตัวสวิตช์กับตัวรับก่อนนะครับตัวรับเนี่ยจะมีปุ่มให้เรากดนะครับเราก็กดเพื่อให้มัน learning code กันตอนนี้สวิตช์ก็ใช้งานได้แล้วนะครับข้อดีของสวิตช์ตัวนี้ก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเดินสายไม่ต้องใส่ถ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตัวรับเนี่ยเอาไปใส่ไว้ที่โหลดหลอดไฟนะครับสวิตช์เราจะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับอาจจะใช้ในการใช้วิธีการยึดน็อตหรืออาจจะใช้กาวสองหน้าแปะเอาไว้ตรงไหนก็ได้จะไว้ตรงกระจกจะไว้ตรงกำแพงจะไว้ที่หัวเตียงก็ได้ทั้งนั้นระยะตามสเปคเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลหลาย10 เมตรแต่จริงๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณสัก10 กว่าถึง20 เมตรเต็มที่น่าจะอยู่ประมาณนี้สวิตช์ตัวนี้ตามสเปคบอกว่ากันน้ำได้แต่จริงๆอย่าเรียกว่ากันน้ำดีกว่านะครับเรียกว่ามันใช้ในน้ำได้นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะครับเอามาจุ่มน้ำนะครับโอเคตอนนี้สวิตช์แช่อยู่ในน้ำนะครับเราจะลองเปิดดูนะครับเห็นไหมครับอันนี้น้ำจริงๆนะครับมันไม่เรียกว่ากันน้ำเรียกว่ามันใช้ในน้ำได้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้ให้ใช้ตลอดเวลานะครับก็คือใช้งานชั่วคราวคือโดนน้ำไม่ต้องห่วงฝนตกเปียกไม่ต้องห่วงครับมันใช้ได้แน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังสามารถใช้งานในลักษณะที่ตัวรับ1ตัวมีสวิตช์หลายๆตัวได้นะครับได้เต็มที่ก็คือได้3สวิตช์นะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ทำการแพร์ learning code มันเหมือนเดิมนี่นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งคู่ทำเป็นสวิตช์2 ทางหรือสวิตช์บันไดก็ได้ก็คือเราเอาตัวนี้ตัวรับเนี่ยไปไว้ที่หลอดไฟแล้วเราก็ให้มันเลิร์นโค้ดของสวิตช์2 ตัวเราก็สามารถที่จะใช้เป็นสวิตช์บันไดได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องเดินสายนะครับราคาสวิตช์ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะแพงกว่าสวิตช์ทั่วๆไปแต่ว่ามันลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของสายไฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินสายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับงานที่เป็นบ้านเก่าๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเรามีการเดินไฟใหม่มันจะต้องเดินลอยซึ่งไม่ค่อยสวยงามนะครับถ้าเราจะไปตัดผนังฝังท่อซ่อนสายเข้าไว้ในผนังเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็งานก็อาจจะไม่เรียบร้อยด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวwireless free battery switch เนี่ยมันก็จะลดปัญหาตรงนั้นลงแล้วก็ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น free maintenance เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ถ่านที่ตัวมันนะครับลองดูนะครับตอนนี้ข้างในก็ยังเปียกอยู่นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็มีความปลอดภัยในการใช้งานเพราะว่าเราสามารถเอาไปใช้อยู่ในห้องน้ำก็ได้ไม่ต้องกลัวไฟดูดเพราะว่ามันไม่ได้มีแหล่งพลังงานภายในตัวสวิตช์เพราะนั้นไม่มีทางที่จะมีไฟดูดนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ